ต่อไปถ้าเป็นไดโอด3ขานะครับที่อยู่ในตัวเชื่อมก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้เป็นขาแคร์ถวดร่วมนะครับคือมันมีสังเกตสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับสัญลักษณ์ไดโอด2ตัวหันหัวเข้าชนกันก็คือแคร์ถวดร่วมนะครับในการวัดก็วัดขานี้มาขานี้จะขึ้นข้างนึงไม่ขึ้นข้างหนึ่งวัดขากลางมาขาซ้ายมือก็ขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่งเหมือนกันนะครับเหมือนวัดไดโอดเหมือนกันนะครับตอนนี้ไดโอดตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะวัดตั้งยานวัด VR คนหนึ่งนี่ไดโอด3ขานะครับเป็นดูอัลไดโอดนะครับซึ่งในการวัดจะสังเกตว่าจะมีลูกศรไดโอดหัวชนกันนะครับมันเป็นแคร์โถดร่วมนะครับเป็นแคร์โถดร่วมก็เหมือนวัดไดโอดเลยนะครับวัดตรงขากลางนะครับจุดขากลางแล้วก็มาขาขอบนะครับอันนี้ไบแอดกลับนะครับจะเข็มจะไม่ขึ้นคราวนี้ไบแอดตรงนะครับเข็มจะไม่ขึ้นนะครับสังเกตเข็มนะครับจะขึ้นนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับแสดงว่าไดโอดไม่ช็อตนะครับคือเราไม่จำเป็นต้องวัดทุกครบทุก4ตัวเพราะว่าหากตัวใดตัวหนึ่งช็อตนะครับมันจะวัดแล้วดูช็อตหมดเลยนะครับเพราะว่ามันต่อรวมกันอยู่นะครับทั้ง8ตัวนี้นะครับหรืออีกวิธีวัดอีกวิธีหนึ่งก็คือวัดที่หน้าตู้ตรงนี้นะครับหน้าตู้ตรงนี้นะครับวัดที่หน้าตู้จะขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่งนะครับโดยที่หน้าตู้เนี่ยมันจะมีเหล็กส่งแรงดันไฟฟ้านะครับ2ตัวนี้นะครับมาที่บอร์ดนี้แล้วก็วัดที่หน้าตู้ได้เลยนะครับในการวัดนะครับวัดที่หน้าตู้นะครับแล้วก็วัดได้เลยไบแอดกลับนะครับจะไม่ขึ้นต่อไปไบแอดตรงจะขึ้นนะครับนี่คือแสดงว่าไดโอดใช้ได้ปกตินะครับแต่ถ้าไดโอดช็อตนะครับไดโอดช็อตคือจะขึ้นทั้ง2ข้างเลยนะครับจะสลับสายก็ขึ้นทั้ง2ข้างเลย2ข้างเลยถ้าไดโอดขาดคือวัดจะไม่ขึ้นสลับสายก็จะไม่ขึ้นนะครับต่อไปเราก็มาดูที่ MOSFET นะครับแล้วก็วัดดูว่าเสียไหมนะครับเรามาดูการทำงานของ MOSFET ก่อนนะครับเรามาดูการทำงานของ MOSFET ก่อนนะครับ MOSFET นะครับมีทั้งหมดอยู่3ขานะครับขาเกตขาเดนแล้วก็ขาซอสนะครับจะเรียงกันไปนะครับหันหน้าเข้าตัวนะครับแล้วก็จะขาที่1ที่2ที่3นะครับเป็นขาเกตขาเดนขาซอสนะครับอันนี้ขาเกตนะครับนี่ขาเดนขาซอสนะครับอันนี้ขาเกตขาเดนขาซอสนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับหันหน้าเข้าอย่างนี้นะครับหันหน้าเข้าตัวแบบนี้อันนี้ขาเกตขาที่1นะครับขาเกตขาที่2ขาเดนขาที่3ขาซอสนะครับในเกตเดนซอสนะครับเกตเดนซอสนะครับมีทั้งหมด3ขานะครับในการวัดนะครับตัว MOSFET เนี่ยก็คือตัวถังข้างในนะครับมันก็จะเป็นสารกึ่งตัวนำเหมือนกันกับไดโอดนะครับฉะนั้นเวลาวัดเหมือนกับไดโอดนะครับท่านจะเห็นตรงนี้ไหมครับเนี่ยตรงนี้คือสัญลักษณ์ของไดโอดนะครับตัวนี้คือสัญลักษณ์ของไดโอดนะครับในการวัดขาเดนกับขาซอสนะครับเป็นการวัดไดโอดนะครับจะขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่งเหมือนกันกับการวัดไดโอดนะครับถ้าไม่ขึ้นแสดงว่าขาดนะครับถ้าขึ้นทั้ง2ครั้งเลยแสดงว่าช็อตนะครับโอเคนะครับเดี๋ยววัดตั้งยันวัดไปที่ R คูณ1เหมือนเดิมนะครับตั้งยันวัดที่ R คูณ1นะครับเริ่มตั้งแต่ขาเดนนะครับขาเดนอยู่ตรงกลางนะครับขาซอสอยู่ตรงขวามือสุดนะครับขาที่3ไม่ขึ้นนะครับไบแอดกลับนะครับต่อไปไบแอดตรงจะขึ้นนะครับถ้าไม่ขึ้นแสดงว่าช็อตโอเคขึ้นนะครับ
ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับแสดงว่ามอสเฟตเนี่ยไม่ช็อตนะครับไม่ช็อตแต่ถ้าช็อตเนี่ยมันจะขึ้นทั้งหมดเลยวัดขาได้ขาหนึ่งก็ขึ้นทั้งหมดเลยนะครับทีนี้ปัญหาก็คือว่าเราตัวช็อตเนี่ยคือเราหาหมดแล้วมันไม่มีแล้วทีนี้เราก็ยังหาตัวช็อตไม่เจอนะครับเราก็ใช้วิธีไล่ทุกตัวดูนะครับเผื่อจะเจอปัญหานะครับแล้วก็ไล่ทุกตัวเลยนะครับไม่ช็อตนะครับอันนี้ต้องไม่ขึ้นนะครับนี่ต้องไม่ขึ้นนะครับต่อไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะวัดผิดไม่ขึ้นครับขึ้นครับอันนี้มีปัญหานะครับอันนี้มีปัญหาคือไบแอดกลับก็ขึ้นไบแอดตรงก็ขึ้นแต่ขึ้นไม่เยอะนะครับอย่างนี้ไบแอดกลับที่จริงมันเข็มมันต้องไม่ขึ้นแต่ขึ้นมานิดนึงนะครับส่วนไบแอดตรงนะครับเข็มจะขึ้นนะครับขึ้นอยู่ที่ 0.6 0.7 โวลต์นะครับทีนี้2ตัวนี้คือสงสัยนะครับสงสัยว่าทำไมตอนไบแอดกลับเข็มถึงขึ้นนะครับเรามาดูวงจรที่ก่อนเข้ามอสเฟตนี้นะครับว่ามีตัวช็อตไหมนะครับเรามาดูวงจรก่อนเข้ามอสเฟตนะครับมันจะมีสัญญาณพันนะครับสัญญาณพันที่ส่งมา PWM มานี้นะครับแล้วก็มาที่ตัวต้านทานนะครับฉะนั้นเราต้องเช็คตัวต้านทานก่อนนะครับว่าตัวต้านทานเสียไหมนะครับมีปัญหาไหมนะครับตรงนี้นะครับนี่ครับมันจะมีตัวต้านทานครับนี่มันมีรอยไหม้อยู่เห็นไหมครับรอยไหม้อันนี้รอยไหม้อันนี้รอยไหม้ครับมอสเฟตที่มีปัญหาคือ2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้แต่ตัวต้านทานมีรอยไหม้นะครับมีรอยไหม้นี่เราวัดตัวต้านทานนะครับว่ามันเสียมันลดค่าไหมนะครับมันลดค่าไหมหรือว่ามันเสียไหมนะครับโดยใช้มิเตอร์ดิจิตอลนะครับในการวัดนะครับตั้งยันวัดไปที่วัดค่าความต้านทานนะครับวัดทั้งหมดก่อนวัดที่ตัวไหม้ก่อนมีค่าความต้านทานอยู่ที่ประมาณ5โอห์มนะครับ5โอห์ม5โอห์มนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันลดค่าหรือเปล่านะครับวัดตัวอื่นควบคู่เพื่อวัดตัวอื่นนะครับเพื่อที่จะเปรียบเทียบนะครับอันนี้7.0 โอห์มนะครับแต่มีรอยไหม้นะครับต่อไป7.3 โอห์มนะครับฝั่งนี้นะครับตัวต้านทานนี่ทั้ง8ตัวเนี่ยต้องเท่ากันนะครับต้องมีค่าความต้านทานเท่ากัน 7.2 โอห์ม7.2 โอห์มมา2ตัวละคือตัวนี้นะครับ7.2 โอห์มอันนี้7.2 โอห์มแสดงว่าตัวต้านทานมี7.2 โอห์มนะครับมีความต้านทานอยู่7.2 โอห์ม7.2 โอห์มนะครับเหมือนกันครับ 7.2 ประมาณ 7.2 โอห์มนะครับ 7.2 โอห์มทีนี้มันมีตัวต้านทานตัวนี้นะครับ5 โอห์ม
ตัวต้านทาน ความต้านทานมันลดลงนะครับ มันมีรอยไหม้ตรงนี้นะครับ มีรอยไหม้ตรงนี้ฉะนั้นเราเปลี่ยนตัวต้านทานก่อนนะครับ เราถอดตัวต้านทานออกมาก่อนนะครับ2ตัวนี้นะครับถอดออกมานะครับ แล้วเรามาเช็คมอสเฟต2ตัวนี้นะครับเราถอดตัวต้านทานออกมาก่อนนะครับลอยขาขึ้นมาแล้วก็เช็คมอสเฟตนะครับว่ามอสเฟตยังดีอยู่ไหมนะครับแต่ที่แน่ตัวต้านทานเนี่ยต้องเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนหมดเลยนะครับเปลี่ยนทั้งหมด8ตัวเลยนะครับผมได้ถอดมอสเฟตออกมานะครับตัวนี้นะครับที่มันมีปัญหา2ตัวนะครับแล้วก็มาเช็คดูแล้วก็เอา R3 ตัวนี้ออกนะครับเช็คดูขาเจดขาเดนกับซอสนะครับวัดที่ขาเดนขาซอสนะครับจะขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างนี่ขึ้นนะครับคราวนี้สลับสายต้องไม่ขึ้นนะครับถ้าขึ้นถือว่าช็อตครับไม่ขึ้นนะครับแสดงว่ามอสเฟตใช้ได้ครับถ้าตัวช็อตนะครับอันนี้คือตัวช็อตนะครับผมเอาอันต่อมาให้ดูนะครับถ้าตัวช็อตนะครับวัดมันจะขึ้น2ครั้งเลยขึ้นสุดสเกลเลยอันนี้คือช็อตนะครับถึง0เลยนะครับสลับเข็มขึ้นนะครับเห็นไหมครับขึ้นสุดสเกลเลยอันนี้คือตัวช็อตนะครับครับผมก็ได้ถอดมอสเฟตนะครับออกมานะครับตัวนี้นะครับเช็คแล้วดีนะครับส่วนตัวที่2นะครับตัวนี้นะครับเอามาตรวจเช็คนะครับปรากฏว่าเสียนะครับมอสเฟตช็อตนะครับช็อตสลับไปตรงขึ้นนะครับแบกลับต้องไม่ขึ้นนะครับนี่ครับขึ้นนะครับช็อตนะครับส่วนขาเกตนะครับวัดไปที่ขาเดนกับขาซอสนี่จะไม่ขึ้นนะครับอันนี้ขึ้นนะครับช็อตขาเกตช็อตครับคือสรุปง่ายคือมอสเฟตช็อตนะครับต่อไปวัดในวงจรนะครับที่ขาที่เอาออกนี้นะครับตรงนี้จะเป็นขาซอสนะครับนี่ขาเดนนี่ขาเกตนะครับก็วัดขาเดนขาซอสนะครับจะขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งครับนี่ไม่ขึ้นนะครับสลับสายขึ้นครับโอเคไม่ช็อตนะครับดูมอสเฟตตัวอื่นนะครับตัวนี้นะครับขาเดนขาซอสไม่ขึ้นนะครับสลับสายขึ้นนะครับคือไม่ช็อตนะครับตัวอื่นบ้างสลับสายไม่ช็อตนะครับคือช็อตแค่ตัวเดียวนะครับสูบแล้วก็เปลี่ยนมอสเฟตนะครับแล้วก็ตัว R นะครับตัวต้านทานนะครับคราวนี้มาดูสัญญาณพันนะครับว่าส่งมาที่ขาเกตของมอสเฟตหรือเปล่านะครับถ้ามีสัญญาณพันมาแล้วก็สัญญาณพันปกตินะครับก็แสดงว่าเสียเฉพาะมอสเฟตอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเราวัดสัญญาณพันนะครับผมจะใช้ไฟนะครับ24โวลต์นะครับเข้ามาในวงจรนี้เลยนะครับเข้ามาในวงจรนี้เลยแล้วก็ตรวจเช็คสัญญาณพันนะครับว่าแผงตั้งมีการผลิตสัญญาณพันหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นช็อคเก็ตนะครับที่จะไปรีเลย์นะครับทีนี้เราก็ต้องจ่ายไฟเข้านะครับไฟบวกฝั่งนี้แล้วก็ไฟลบฝั่งนี้นะครับทีนี้วิธีการเช็คนะครับตัวบวกตัวลบอย่างนี้เรามาเช็คกับเทียบกับไอซีคุณค่าแรงดันคือตัวนี้ตัวหัวนี้จะเป็นกราวนะครับแล้วก็ตั้งย่านวัดไปที่ R คนหนึ่งนะครับแล้วก็เช็คนะครับถึง0นี่แสดงว่าเป็นกราวแสดงว่าขานี้เป็นกราวนะครับแสดงว่าฝั่งนี้เป็นกราวนะครับแต่ถ้ามาอันนี้บวกล่ะอันนี้จะไม่ขึ้นเข็มมันขึ้นไม่สุดไม่ถึง0นะครับก็แสดงว่ามันมีความต้านทานอยู่คือไม่ใช่นะครับแต่ถ้าฝั่งนี้นะครับ
ถ้าฝั่งนี้นะครับขึ้นสุดเลยแสดงว่าไม่มีความต้านทานคือสายคือกาวเนี่ยมันเชื่อมเข้าหากันพูดง่ายๆก็เหมือนเราแตะอย่างเงี้ยครับแต่อย่างเงี้ยเห็นไหมเชื่อมเข้าหากันจะถึงศูนย์เลยนะครับนะเวลาหากาวนะครับเนี่ยอันนี้คือกาวฝั่งนี้คือไฟบวกนะครับขึ้นแต่ขึ้นไม่สุดนะครับทีนี้เช็คจากตัวนี้ก็ได้เนี่ยตัวไดโอดฝั่งนี้นะครับฝั่งแคโทดนี้ฝั่งนี้จะเป็นบวกนะครับแล้วก็จิ้มไปฝั่งที่แคโทดเป็นบวกแล้วมาเทียบกับขานี้นะเห็นไหมไฟบวกนะครับมันต่อเชื่อมเข้าหากันนะครับยังไม่ไฟบวกถ้าฝั่งนี้ล่ะไม่ขึ้นนะครับฝั่งนี้เป็นขาอันนี้ไฟบวกนะครับเห็นไหมขึ้นก็เหมือนอย่างนี้ครับโอเคนะครับก็กาวมาแตะที่ไอสีคุมค่าแรงดันเลยนะครับจ่ายแรงดันมาที่24โวลต์นะครับจ่ายแรงดัน24โวลต์นะครับอันนี้วัดแรงดันไฟนะครับที่ผมจ่ายมานะครับคราวนี้วัดดูนะครับไฟที่จ่ายมา24โวลต์นะครับก็ 23.9 นะครับ24โวลต์นะครับ